คองครับท่านผู้ชมที่นี่คือเขื่อนลำตะคองครับสันเขื่อนอยู่ตรงนี้นะด้านบนเขายายเที่ยงระหว่างป้ายเก่ากับป้ายใหม่อันนี้เราขนานจิต